เหล่านี้ไว้แล้วจากนั้นก็จะโพสต์ขึ้นไปเราเพียงแค่คลิกที่นี่แล้วเราก็จะเริ่มเลือกการตั้งค่าเหล่านี้จากนั้นผมก็เริ่มและคุณก็แอดซาโลผมมาได้เลยก็ส่งมาได้เลยครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของดึกครับวันนี้ดึกจะมาแนะนำทุกคนถึงวิธีการโพสต์บนแพลตฟอร์ม X นี้ครับเริ่มต้นเลยนะครับนี่คือหน้าตาของโปรแกรมที่ทุกคนสามารถเห็นได้ครับนี่คือวิธีที่เราจะโพสต์ในกลุ่มต่างๆฟังก์ชันการโพสต์ผมจะเปิดให้ทุกคนดูนะครับทุกคนจะเห็นว่ามีฟังก์ชันโพสต์และคอมเมนต์นี่คือฟังก์ชันต่างๆเช่นการโพสต์ส่วนตัวการโพสต์ในชุมชนและประวัติการคอมเมนต์แบบกำหนดหรือคอมเมนต์ตามคีย์เวิร์ดการตอบกลับคอมเมนต์และนี่คือฟังก์ชันการตั้งค่าต่างๆวันนี้ผมจะใช้ฟังก์ชันการโพสต์ส่วนตัวหรือโพสต์ในชุมชนครับทุกคนเพียงแค่คลิกที่นี่คือค่าพารามิเตอร์ที่ผมตั้งค่าไว้ทุกคนต้องการตั้งค่าแบบไหนก็จะมีการตั้งค่าเตรียมไว้แล้วในนี้ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมหรืออะไรก็ตามที่นี่มีการตั้งค่าพารามิเตอร์ครบถ้วนทุกอย่างนะครับและเมื่อทุกคนเริ่มใช้งานผมก็จะมีการตั้งค่าให้ทุกคนครับและเมื่อเราดำเนินการเราก็จะคอมเมนต์และโพสต์เนื้อหาคอนเทนต์ที่มีเตรียมไว้แล้วในนี้ทุกคนเห็นไหมครับผมได้เตรียมเนื้อหาเหล่านี้ไว้แล้วจากนั้นก็จะโพสต์ขึ้นไปเราเพียงแค่คลิกที่นี่แล้วเราก็จะเริ่มเลือกการตั้งค่าเหล่านี้จากนั้นผมก็เริ่มและคุณก็แอดซาโลผมมาได้เลยก็ส่งมาได้เลยครับเมื่อแท็บทั้งหมดเปิดขึ้นมาแล้วแท็บเหล่านี้คือบัญชีที่จะเริ่มดำเนินการตามขั้นตอนและเนื้อหาคอนเทนต์ที่ผมได้เตรียมไว้แล้วและร่างข้อความอัตโนมัติทุกคนเห็นไหมครับร่างอัตโนมัติเลยหรือไปคอมเมนต์ซึ่งขึ้นอยู่กับความต้องการของทุกคนครับมันจะโพสต์และคอมเมนต์โดยอัตโนมัติให้ทุกคนเพื่อให้สามารถติดเทรนด์หรือดันขึ้นอันดับต้นๆได้ทุกคนเห็นไหมครับพร้อมกับลิงก์ต่างๆเครื่องมือนี้เป็นระบบอัตโนมัติครับทุกคนแค่มีคอมพิวเตอร์เครื่องมือก็จะโพสต์ให้ทุกคนโดยอัตโนมัติและนี่คือสิ่งที่บอทและเครื่องมือทำให้นะครับทุกคนเห็นไหมครับอัตโนมัติเลยครับโพสต์ได้เลยนี่คือวิธีที่ช่วยให้เราสามารถโพสต์ได้หลายโพสต์โดยไม่ถูกสแปมเพราะแต่ละโพสต์มีการเปลี่ยนแปลงและเราจำลองการทำงานเหมือนมนุษย์ทำให้ระบบต่างๆไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเรากำลังใช้เครื่องมือหรือใช้บอทเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในตลาดครับทุกคนเห็นไหมครับล็อกอินอัตโนมัติเพิ่มบัญชีอัตโนมัติและเร็วมากไม่ทำให้ทุกคนเสียเวลามากลองจินตนาการดูสิครับถ้าตอนนี้เราทุกคนใช้เครื่องมือยุคนี้เป็นยุคของ AI แล้วถ้ามีเครื่องมือนี้มันจะวิเศษมากเลยใช่ไหมครับทุกคนถ้าทุกคนสนใจผมจะทิ้งข้อมูลติดต่อของผมไว้ทางซ้ายและขวาเพื่อให้ทุกคนสะดวกในการติดต่อและนี่คือการตั้งค่าต่างๆที่อยู่ข้างในนี้ครับการตั้งค่าทั่วไปหรือสิ่งที่เราตั้งค่าบอทตามเวลาเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้แพลตฟอร์มตรวจจับได้ว่าเรากำลังใช้บอทและนี่คือการจำลองการทำงานเหมือนมนุษย์สวัสดีครับและพบกันใหม่นะครับทุกคนถ้าเห็นว่าดีก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับผมจะทิ้งข้อมูลต่างๆไว้ที่นี่ข้อมูลต่างๆทุกคนสามารถดูได้จากในนี้ครับสวัสดีครับและพบกันใหม่นะครับทุกคน